ลมแล้วมาใส่ก้อยแน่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 หมอที่ไหนก็เป็นลมแล้วมาใส่ก้อยแน่ใส่ก้อยแน่ใส่ก้อยแน่เอาใส่ก้อยแน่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 หมอที่ไหนก็เป็นลมแล้วมาใส่ก้อยแน่ตัวพี่เราบรรจุบางจากแต่ว่าพี่จอดเธอลาดที่อยู่บางขวางเธอครั้งแรกละที่ปั๊มบางจากแล้วก็แวะคุยกันตรงสี่แยกคูขวางคิดดนละพี่นิดแต่ว่าเธอจะตายหาก่อนนอนเปิดมันจำใจของกูจันตัวพี่เบาไม่ใช่คนกล้าหาญแต่ว่าเธอก็เดินกับพี่ตาที่พี่บ้านนั้นเป็นคนอยู่ในดอกทางกินเดียวยังต้องใส่เครื่องปรุงแต่ทำไมกินเธอฉันจะไม่ใส่ถุงก่อนจบคืนนี้จะไปดูหนังลุงกลับบ้านกินข้าวแต่ว่าข้าวลืมมุ้งแล้วก็ไม่เป็นไรทำไมวันนี้ตัวหอมยุ่งเพราะว่าเป็นวัตถุดิบจนเธอเป็นชิ้นที่พร้อมรุ่งหลายเกิลไม่ได้จะช่วยไม่ชอบยุ่งพี่หลงรักเธอไปแล้วใครก็ได้เธอใจมันชอบเธอเลยอยากให้เธอมา